โอ้เอาแล้วทุกคนสมมุติว่าลำหนึ่งนี่ประมาณตกจักพันประมาณตัวประมาณ10 ล้านอะไรเนี่ยโอ้ทุกคน10 ล้านประมาณนี้สุขสบายดีทุกคนตอนแรงเด้อมื้อนี้เบาตันสิพาไปใส่หมอกเนาะมื้อนี้อยู่ที่สายน้ำเทินเฮาหนาวเย็นๆพี่น้องเอ้ยนี่คือบรรยากาศตอนแรกๆพี่น้องสบายดีทุกคนตอนเช้าๆเด้อตอนนี้เวลาประมาณ5-6 โมงเบาตันสิพาไปยามมองที่เฮาดักไว้มือวานอยู่พู้นแหละแถวฝากน้ำเบื้องนั้นมาเบิ่งนำกันว่าสิได้ป่าบ่มื้อนี้เนาะนี่เด้อพี่น้องบรรยากาศบ้านเบ้าตันตอนเช้าๆนี่ถือว่าโอ้บรรยากาศดีแฮงพี่น้องเอ้ยตัวนี้เป็นวิวของน้ำเทินบ้านเฮาเด้อนี่น้ำเทินอยู่ที่ทางบริคำไซเฮาสุมไผ่ที่เราเห็นนะทุกคนเพิ่นจ้างได้นี่เพิ่นจ้างที่ตัดลงมาสุมหนึ่งหันประมาณอยู่1,500 บาทหา 2,000 บาทนะต่อสุมที่เฮาจ้างตีนี่ตีสุมไม้ไผ่นี่ถือว่าเป็นสุมใหญ่ๆจังซี่นี่เพิ่นก็สิได้เอาพาหั่นน่ะค่อยตัดเข้าไปเทอละลำหรือว่าค่าจ้างนี่ประมาณอยู่ 1,500 บาทหา 2,000 บาทที่ป้าตันได้ถามเขาเจ้าว่าถือว่ามือหนึ่งสุมหนึ่งนี่ใช้เวลาประมาณอยู่3-4 มื้อพุ่นเด้อทุกคนจากสิแล้วสุมหนึ่งถือว่าใช้เวลาโดนพอสมควรโอเคทุกคนตอนนี้เขาก็มาฮอดมองแล้วเนาะสิลองยามมึงว่าสิได้ปลาบ่มื้อนี้โอ้โตได้แต่ปลาไหมทุกคนเอ้ยโอ้เอาแล้วทุกคนได้แล้วเอาแล้วบ่ได้มาแล้วตัวหนึ่งเนาะปลานกเขาได้ทุกคนตัวนี้ดีเอามาได้1 ตัวแล้วครับ
กคนตัวนี้เป็นเถียงนาอยู่แคมน้ำแล้วได้นี่เนาะไปดีได้ปลาปลานะบ่ได้ปะโอ้คักหน่อยอยู่พี่เลยวันนี้นะนอนอยู่พี่เลยมันบ่เดี๋ยวกลับไปเบิ่งกันเด้อทุกคนคักแล้วนอนอยู่เถียงอันนี้นึกสิรับดีมันเป็นกระต๊อบแคมน้ำเลยทุกคนคักทุกคนเลยตัวนี้เพิ่นเฮ็ดสวนกำลังสิปลูกมันว่านี่นะ ยางแล้ว ปลูกยางแล้วเนาะโอ้ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นสวนยางพาราทุกคนโอ้มีทั้งเป็ดทั้งไก่ไปได้นี่เลี้ยงหลายบ่เป็ดเฮานี่เป็ดน้อยทุกคนได้หลายอยู่ได้สัตว์ป่าเฮานี่ทุกคนเพิ่นตัวนี้เป็นปลาแกงนะพี่เนาะโอ้ยหลานน้อยนี่กินข้าวแล้วปะกินข้าวละตาแพงใช่นอนพี่ว่าเมื่อคืนนี้โอ้นอนให้แต่น้อยเด้อนี่ทุกคนแก้มขาวเป็นเบิ้นอยู่นี่มากเลยต้นนี่เนาะสบายเลยทุกคนเพราะว่ามังหุ่งเพิ่งปลูกไว้ข้างเถียงเลยอยากต่ำอยากแกกดีคือว่าข้างเถียงเลยยานอีกทีถือว่าเป็นปลูกอ้อยแล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่แคมน้ำเทินเท่าเลยตัวไก่หลายได้ทุกคนเป็นไก่ตีตัวบักใหญ่อยู่ที่ตรงนี้ทุกคนถือว่าต้นมะขามนี่เป็นบ่อนที่ไก่อยู่เลยทีนี้เนาะเพราะว่าไก่เพิ่นสิมานอนอยู่ในต้นมะขามนี่เลยถือว่าเป็นเฮือนไก่ในต้นมะขามเนาะตัวไก่เพิ่นเลี้ยงหลายทุกคนนี่เป็นพยายามมองมาแต่เช้าก็ได้ปลาเป็นปลาแกงปลาพอได้ปิ้งอยู่ทุกคนอ่อนซ้อนแต่กระต๊อบนี่แหละเนาะคักเนาะเย็นดีแท้นอนกลางคืนถือว่ายามนี้เป็นยามหนาวทุกคนมานอนอยู่นี่ถือว่าอากาศจากหนาวได้นี่แต่ว่านอนฟังเสียงกบเสียงเขียดโดยเฉพาะเป็นเสียงคันคากยามนี้ที่มันห้องอยู่ตามแคมน้ำนี่เลยถือว่าทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดสวนครัวถือว่าเฮาก็เอาขี้ไก่ที่เพิ่นเลี้ยงไว้หั่นมาใส่สวนนี่ก็ถือว่าเป็นผักปลอดสารพิษได้นี่เนาะเพราะว่าเลี้ยงไก่แล้วก็เอาขี้ไก่มาใส่ผักมันก็จะได้คุณประโยชน์ทั้งสองอย่างทุกคนสอนแต่เหือเพิ่นนี่แหละคักทุกคนมีหูมีปากข้างในได้นี่เหือนี่เป็นเหือเล็กเนี่ยบักใหญ่ทุกคนเลยถือว่าถ้าบักในหลายได้เนาะเหือนี่เนาะแม่นฮอต40-50 คันพุ่นวะประมาณนั้นอ๋ออันนั้นก็ลายอยู่โอ้สูได้ใส่แล้วเขาก็ขายออกขายแพงบ่เหือเดี๋ยวนี้สมมุติว่าลำหนึงนี่ประมาณตกจักพันประมาณตัวประมาณ10 ล้านอะไรเนี่ยโอ้ทุกคน10 ล้านประมาณนี้ป้าตัวถือว่าเหือลำนี้นี่มีมูลค่าประมาณ10 ล้านกีบทุกคนหรือประมาณ10,000 กว่าบาทเลยเนาะรวมทั้งค่ามือค่าอุปกรณ์เล็กรวมทั้งค่ามือค่าอุปกรณ์อะไรเพิ่นว่าถือว่าเฮาเอาเล็กมาเนาะทำนี่เนาะเอาไป
ซื้อมาก็เป็นกระทงอยู่เป็นกระทงน้ำมันเนี่ย โอ้เรามาตัดมาผ้าออกแม่นบ่ ย่างสร้าง อืมถือว่าเรือลำนี้นี่ทุกคน ราคานี่ถือว่า10,000 กว่าบาทพุ่นได้นี่เบ้าตันคิดว่าสิมีราคาประมาณ 5-6 พันเพื่ออายเพิ่นว่า10,000 กว่าบาทพุ่นถือว่าแพงทุกคนเลยแต่ว่าไซส์นี่ทนได้นี่เนาะ10-20 ปีนี่ยังคือเก่าแล้วเนาะถือว่าไซส์ก็คุ้มค่าทุกคน10-20 ปีนี่น้ำบ่ได้เข้ามาเบิ่งเทียบกับเรือนี่เบิ่งเรือเบ้าตันนี่ถือว่าน้ำเริ่มเข้าแล้วจอดปื๊ดเดียวนึงทุกคนนี่ได้ทุกคนข้อดีของการเฮ็ดสวนหรือว่าเฮ็ดปลูกผักใกล้น้ำนี่เฮาสิบ่ได้โฮดเลย คืออ้ายเพิ่นนี่ฟรีขึ้นไปโฮดเลย ถือว่าแบบบ่ต้องตักน้ำแล้วก็บ่ต้องเสียค่าน้ำอีกที่สำคัญ ถือว่าโฮดน้ำนี่ขึ้นไปโฮดเลยแต่ตามปกตินี่แคมน้ำนี่เฮาบ่โฮดก็ได้กินทุกคนผัก เพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์เนาะนี่ถือว่าสะดวกสบายทุกคนเลยบ่ได้เสียค่าน้ำอีกต่างหากได้นี่ถือว่าจอดเรือปุ๊บแล้วก็ฟรีน้ำขึ้นไปใส่รถตัวนี้เป็นสวนกล้วยหลังเฮือนเบ้าตันเองเนาะเมื่อวานนี้เบ้าตันมาเลาะเบิ่งคือว่าเห็นมักปีหน่วยหนึงเบ้าตันเสียไปต้มจ้ำแจ่วนี่เลยทุกคนมักปีหน่วยนี้เลยตัวนี้เป็นปีกล้วยท่านี้นะทุกคนเอาปีที่อ่อนๆทางนั้นนี่ไปต้มกับแจ่วป่าเนาะตัวนี้เป็นต้นมะเดื่อใหญ่ทุกคนเคยกินบ่ทุกคน ตัวนี้เบ้าตันปลูกไว้หลังบ้านได้หลายปีแล้วแหละทุกคนมากกะหลายคือทางถึงกันเลยใบมันนี้เราสามารถเอาไปเป็นห่อหมกทุกคนเวลาเราหมกป่าหมกอันนั้นนี่เอาแทนใบกล้วยคักก็ใบกล้วยอีกได้ตัวนี้เราสามารถกินได้ทั้งใบเลยเดี๋ยวเบ้าตันจะขึ้นไปเอาลงไปกัดแจ่วกันเนาะตอนนี้เราก็ได้มาแล้วมักเดือใหญ่
ตัวนี้บ้านทุกคนเอิ้นว่ามากอย่างนี้มันคล้ายๆเป็นมักเดือแต่บ่แม่นมักเดือมักซุกมันจะดำเป็นสีแดงๆเนาะตัวรสชาติหวานนะเดี๋ยวป้าตามจะไปจับกับแจ้วปลาทุกคนสำหรับเคียงนี้เขามาจี้ก่อนมันจะเฮ็ดให้มันหอมขึ้นตื่มเนาะเขาตำสดก็ได้แต่ว่าจี้จะเฮ็ดให้รสชาติมันหอมขึ้นต้องได้ค่อยๆซ่อมพี่น้องเพราะว่าปลาน้อยในก้างค่อนข้างจะหลายก็เอาบระวังเวลากินนี่ก็จะปักคอได้พี่น้องถือว่าเมนูมื้อนี้เขาได้ปลามา2 ตัวแต่ว่าไม่เฮ็ดแจ่วต้มหมักปีจ้ำแล้วพี่น้องมาเด้อทุกคนกินข้าวนำกันเด้อเมนูเขามื้อนี้แจ่วปลาใส่ขิงพี่น้องกับลวกหมักปีแล้วก็มักเดือใหญ่มากินข้าวนำกันเด้อโอ้ข้าวก็เป็นสีเหนียวๆทุกคนเลย